10 สัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าอีกฝ่ายกำลังหมดรักหรือเบื่อหน่ายคุณความรักเป็นเรื่องซับซ้อนและมีความเฉพาะเจาะจงเราจึงไม่อาจตัดสินความรักของใครด้วยความคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัวของเราได้แต่อย่างที่คำโบราณกล่าวว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักก็ย่อมเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้อย่างมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเช่นกันครับแม้เราจะไม่อาจตัดสินได้ว่าใครรักใครจริงหรือไม่แต่การสังเกตพฤติกรรมและการกระทำบางอย่างก็อาจพอช่วยได้บ้างโดยเฉพาะสิ่งที่แสดงออกอย่างชัดเจนถึงการหมดรักอย่างเช่น10 สัญญาณอันตรายต่อไปนี้ว่าแต่จะมีสัญญาณอะไรกันบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ 1. วิตกกังวลหรือหงุดหงิดมากเกินไปเมื่ออีกฝ่ายจับมือถือของตนแม้คนรักควรจะมีพื้นที่ส่วนตัวและความเคารพซึ่งกันและกันแต่การระแวงเกินเหตุเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความลับที่ถูกซ่อนอยู่ 2. ทำงานจนดึกดื่นค่อนคืนบ่อยๆบางกรณีการบอกว่าติดงานบ่อยจนเกินไปก็อาจเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อไปใช้เวลากับคนใหม่นั่นเอง 3. หึงหวงเกินเหตุการหึงหวงอาจเป็นการแสดงออกถึงความรักแต่ถ้าหึงหวงถึงขั้นงี่เง่าไร้เหตุผลและชวนทะเลาะนั่นอาจแปลว่าเขาหรือเธอกำลังทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตนหรือพยายามสร้างเรื่องและหาเหตุผลเพื่อเลิกรา 4. รู้สึกรำคาญเมื่ออีกฝ่ายแสดงถึงความรักและความใส่ใจคนเราย่อมต้องการความรักและการแสดงออกถึงความรักแต่ถ้าอีกฝ่ายแสดงความรักแล้วอีกฝ่ายหนึ่งกลับแสดงท่าทีรำคาญใจก็อาจหมายความว่าเขาหรือเธอรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วนั่นเอง 5. ไม่มีอารมณ์รักใคร่ความรักและความใคร่นั้นเป็นสิ่งที่มักเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือต้องแสดงออกควบคู่กันบ้างไม่ใช่ห่างเหินกันไปเลย 6. ไม่พูดคุยกันเรื่องอนาคตถ้าใครบางคนรักและจริงจังกับเราเขาหรือเธอก็ย่อมอยากใช้ชีวิตและอนาคตร่วมกัน 7. มอบของขวัญให้มากจนเกินไปคนส่วนใหญ่ย่อมดีใจเมื่อได้รับของขวัญบางคนจึงมักใช้ของขวัญเพื่อกลบเกลื่อนหรือปกปิดความผิดของตน 8. อารมณ์ขึ้นลงคนเราทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่หดหู่หงุดหงิดหรือเสียใจกันบ้างแต่ถ้ามันเกิดขึ้นตลอดเวลาก็อาจเป็นสัญญาณอันตรายในเรื่องความสัมพันธ์ได้เช่นกัน 9. เปลี่ยนเรื่องกระทันหันระหว่างที่กำลังคุยเรื่องจริงจังถ้าเขาหรือเธอพยายามเลี่ยงการพูดคุยเรื่องที่ซีเรียสและเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของคนสองคนเช่นการซื้อบ้านแต่งงานหรืออื่นๆก็อาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนความสัมพันธ์เสียใหม่ 10. ไม่เคยพาไปรู้จักเพื่อนหรือครอบครัวแม้การพาไปทำความรู้จักเพื่อนและครอบครัวจะไม่ใช่การการันตีความสัมพันธ์แต่ก็ย่อมดีกว่าการพยายามปกปิดว่ากำลังคบกับใครอยู่ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ brightside.me ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ